แรกๆเด็กๆนะผูกรองเท้าไม่เป็นค่อยๆฝึกไปนะครับอันนี้เป็นอีกแบบนึงแบบไม่มีเส้นอะไรเลยหรอคะมีเส้นอยู่ตรงกลางสวัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่ปุ๋ยมีกิจกรรมให้หนูยิ้มหนูแย้มได้ฝึกหัดผูกเชือกรองเท้านะคะแม่ปุ๋ยทำรองเท้ากระดาษนี่มานี่เป็นอย่างกระดาษกล่องลังกระดาษนะคะแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์แล้วก็เจาะรูเห็นไหมคะเจาะรูยังไงอ่ะโอ้เจาะรูแบบนี้เลยเจาะรูเห็นไหมเป็นรูใหญ่เลยใช่ค่ะเป็นกล่องกระดาษนะคะกล่องกระดาษหนานิดนึงใช่แล้วก็มีเชือกยักษ์นี่ให้หนูยิ้มหนูแย้มมาผูกนะคะแต่เราขาดใครไปอ่ะคือเราเรียกหนูยิ้มกันได้ไหมหนูยิ้มหนูยิ้มใช่ใช่ค่ะโอ้ทำอะไรอยู่คะเร็วๆคนอื่นเขามาถ่ายคลิปจะผูกรองเท้าแล้วมาดูวิธีการผูกเชือกนะคะแม่ยิ้มดูดิหนูยิ้มเพราะเชือกรองเท้าเนี่ยมันมีอยู่แค่สี่รูเองเนาะแบบแรกถอดจากข้างจริงมันมีกี่รูคะมีเยอะค่ะแล้วแต่ขนาดรองเท้าขนาดแล้วแต่ขนาดรองเท้าแล้วแต่ยี่ห้อของรองเท้าด้วยค่ะค่ะอ่ะอันดับแรกนะหนูยิ้มแย้มดูนี่จะทำให้เท่ากันก่อนแล้วต่อไปก็ครั้งนี้อือฮึยังไงไขว่อย่างนี้เลยเอาไขว่เหรอคะโอเคไขว่อย่างนี้อ่ะอย่างนี้ค่ะมันก็จะผูกมาอย่างนี้นะฮะเสร็จแล้วก็อย่างนี้อย่างนี้ค่ะส่วนอันนี้นะส่วนอันนี้นะนี่นี่นี่เอามาใส่รูนี้ใช่ไหมเอามาใส่รูนี้ใช่ค่ะใส่รูนี้ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะโอ้มันจะเป็นการกระบาดข้างล่างด้วยแล้วก็อ้อมมาอย่างนี้นะอ้อมมาอย่างนี้วิธีการมีหลากหลายเนาะมีวิธีหนึ่งนี่เสร็จแล้วนะรูสุดท้ายก็เอาขวามือเอาฝั่งขวามือมาใส่รูฝั่งไหนคะรูนี้มาใส่รูฝั่งนี้แล้วก็มันก็จะผูกมาตรงนี้อ่ฮะอันนี้นะก็คืออันนี้นะอ่าฮะปึ๊บอย่างนี้โหนี่เป็นแบบนี้นะใช่มากเลยค่ะผูกโบวิธีการนะมัดเองก่อนนะยิ้มแย้มนี่ยิ้มแย้มก็มัดแมนอยู่แล้วใช่ค่ะเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วก็โค้งมาทับกันอย่างนี้มีรูตรงนี้นะใส่ตรงนี้มันไม่ยากเลยนะง่ายมากรู้สำหรับยิ้มแย้มค่ะข้าวขวบก็ต้องฝึกเลยข้าวขวบต้องฝึกผูกรองเท้าแล้วเหรอคะนี่นี่เป็นการผูกรองเท้าอีกวิธีนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวให้หนูยิ้มแย้มลงมือทำเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงสีอะไรอ่ะยิ้มเอาสีอะไรคะยิ้มเอาสีส้มอ่ะหนูยิ้มเอาสีเหลืองเหรอคะใช่ค่ะมาหนูยิ้มแย้มเริ่มเลยโอเคค่ะเอาแล้วหนูยิ้มโอ้โหหนูยิ้มได้หนึ่งเอาแล้วเอาแล้วทำยังไงเอาโอ้นี่ขอแย้มโอ้หนูยิ้มเลยโอ้โหยิ้มก็ได้แล้วชึบโหดูของหนูยิ้มอย่างนี้เลยเหรอคะโหนี่อีกขั้นตอนนึงอีกวิธีนึงเหรอคะวิธีการผูกรองเท้าของหนูยิ้มนะคะเอาละโอ้โหนี่เขาจะผูกโบละฮึบหนูยิ้มจะผูกโบละชึบชึบโอ้โหคล่องคล่องชึบค่อยทำฮึบอื้อหือผูกโบได้แล้วเหรอชึบอื้อหือไหนเขาดูหน่อยค่ะนี่หนูยิ้มเป็นการผูกรองเท้าอีกแบบนึงนะครับอันนี้เขาคิดค้นมาหรือเปล่าเนี่ยหนูยิ้มรู้แล้วใช่ไหมว่าจะผูกยังไงเหมือนแม่ปุ๋ยใช่ไหมคะตอนนี้หนูยิ้มรู้แล้วนะครับอันนี้ไม่ถูกค่ะดึงออกเออถูกแล้วหนูยิ้มหนูยิ้มเริ่มถูกต้องละเส้นที่ยาวเป็นตัวที่คล้องดึงมาใช่ค่ะชึบชึบนี่หนูยิ้มตอนนี้เริ่มทำไงต่อคะหนูยิ้มอย่างนี้ก็ได้ค่ะเอาแล้วหนูยิ้มโหหนูยิ้มมาถึงขั้นตอนนี้แล้วเอาไหนวัดดูซิเท่ากันไหมคะหูยใกล้เคียงค่ะใกล้เคียงเอาแล้วมัดต่อเลยค่ะเอาเลยค่ะอันไหนก็ได้เอาใกล้เคียงพอใกล้เคียงพอประมาณฮึบแล้วทำไงต่อคะแล้วก็เอามาใส่ม้วนโอเคยังดึงดึงให้แน่นเลยคราวนี้เย้ได้แล้วได้แล้วแกะคู่นี้เลยแกะคู่นี้ผูกต่อนะคะแรกๆเด็กๆนะผูกรองเท้าไม่เป็นค่อยๆฝึกไปนะครับฉะนั้นเราต้องใจเย็นๆนะฝึกสมาธิด้วยสู้ๆนะคะหนูแย้มทำได้อยู่แล้วหนูแย้มทำได้อยู่แล้วตอนนี้หนูแย้มรู้สุดท้ายแล้วโอ้ได้ขนาดนี้แล้วค่ะเท่ากันด้วยเอาลูกหมุนอย่างนี้ใจเย็นก่อนดึงให้ตึงๆดึงให้ตึงๆก่อนแล้วทำไงต่อทำให้เท่ากันชึบได้แล้วนะปุ๋ยแม่ปุ๋ยจัดระเบียบหน่อยนี่เขาทำได้แล้วเย้ชนะเท่ากันด้วยโอ้สวยเลย
สำหรับกิจกรรมนี้นะคะหนูยิ้มหนูแย้มเขาก็เริ่มโตแล้วเนาะแม่ปุ๋ยก็จะอยากให้เขาอะค่ะหัดผูกเชือกรองเท้าเองเวลาไปโรงเรียนเนาะวิ่งไปนะเชือกหลุดไงเขาก็จะผูกเชือกได้ด้วยตัวเองนะคะไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะอันนี้หนูแย้มเริ่มรูแรกนะคะโอ้โหหนูยิ้มเอาแบบนี้เลยเหรอคะอันนี้เป็นอีกแบบนึงแบบไม่มีเส้นอะไรเลยเหรอคะมีเส้นแบบตรงกลางโอ้โหจับดูสิผูกโบเรียบร้อยว้าวเยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมขั้นตอนต่อไปคือมัดให้แน่นเตรียมตัวที่จะผูกโบกันนะคะนี่อ้าวจับไว้ดึงนั่นไงได้แล้วใช่ค่ะเท่ากันเลยนี่ไงเสร็จเรียบร้อยแล้วสองคู่โชว์สองคู่เลยตั้งขึ้นยังไงโอ้โหนี่ไงสุดยอดไปเลยโอ้โหตอนนี้รองเท้าของเราพร้อมแล้วนะคะลงมือทำได้เลยค่ะรองเท้านี้มีกี่รูคะ1 2 3 4 5 5รูหนูยิ้มกับหนูแย้มนะคะลงมือทำของจริงเลยนะคะจากที่ฝึกหัดแบบกระดาษแบบนี้ไปแล้วนะคะโอเคอ่านไปแล้วนะซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายแบบนี้ใช่ไหมคะใช่ค่ะสลับกันไปสลับกันมาเลยนะเอาแล้วหนูยิ้มตรงแล้วเหรอคะหนูยิ้มด้านซ้ายไปเสียบด้านขวาใช่อย่าลืมสิคะใช่รูไหนคะรูไหนใช่ต้องดูดีๆนะเย้นี่น้องๆดูแล้วก็สามารถทำตามแบบหนูยิ้มหนูแย้มได้นะคะเปิดอย่างเงี้ยเปิดหนูยิ้มเหมือนเมื่อกี้ใช่เปิดอย่างงั้นเลยลูกวิธีการเย้นี่ไงนี่ไงเสร็จแล้วไปแล้วโอ้หนูแย้มเสร็จแล้วเหรอคะค่อยมาแบบนี้ใช่ค่ะอึ๊บอีกข้างหนึ่งเอาแล้วแล้วก็ผูกโบเลยหนูแย้มจะถึงขั้นตอนมัดแล้วมัดแล้วก็ผูกโบม้วนแบบหนูยิ้มแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะอึ๊บสุดยอดเลยค่ะหนูยิ้มครบรู้หรือยังคะครบรู้หรือยังอีกรูนึงเหลืออีกหนึ่งรูนะเป็นเส้นเล็กอะไรนะเส้นเล็กอะไรเนี่ยนี่ไงถึงว่าหนูแย้มบอกว่าทำไมเป็นเส้นมันสั้นใช่ไหมคะแย้มแกล้งความจริงแย้มรู้แต่แย้มแกล้งดูด้วยนะว่าใส่ครบรูหรือยังแย้มรู้แต่แย้มใส่แบบนี้ก่อนมันจะง่ายโอ้โหแต่ว่าฉายยาวเกินนะคะไหนคะไปแล้ววิ่งไปเลยเย้ครั้งนี้หนูยิ้มต้องได้แน่ๆครั้งนี้หนูยิ้มต้องได้แน่ๆครั้งนี้หนูยิ้มต้องได้แน่ๆดึงแน่นดึงแน่นดึงแน่นเดี๋ยวมันกันหลุดใช่เย้ไปแล้วลุยวิ่งลุยโอ้เด็กๆนะก็ต้องทำการฝึกฝนก่อนนะคะต้องฝึกเยอะๆฝึกบ่อยๆก็จะสามารถทำได้ดีและทำได้สวยด้วยเดี๋ยวหนูยิ้มหน่อยแย้แม่ปุ๋ยขอตัวลาไปก่อนนะหนูแย้บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ